รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาครับสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งสุดดุเดือดครับและทุกๆโชว์ทำให้เราได้เห็นครับว่าแต่ละคนต่างพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองเพื่อตำแหน่งอัลฟาเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงก็ยังเป็นอีกครั้งครับที่เบสเบต้าไม่สามารถช่วงชิงตำแหน่งอัลฟาได้ทำให้อัลฟาทั้ง4คนนี้ยังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ได้เหมือนเดิมและวันนี้การค้นหา Best Beta จะเริ่มต้นอีกครั้งครับกับรอบ Survival Beta เหล่าเบต้าทั้ง 3 ทีมครับจะต้องแข่งขันเพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดและเบต้าที่โดดเด่นที่สุดจากทีมที่ดีที่สุดจะกลายเป็น Best Beta และมีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่ง Alpha กับโจทย์เพลงสุดท้าทายที่มีจังหวะสนุกสนานเร้าอารมณ์ให้ทุกคนได้ลุกขึ้นเต้นกับโจทย์เพลงโจ๊ะการแข่งขันในครั้งนี้จะยังคงเข้มข้นและจริงจังเพราะจะมีเบต้าต้องออกจากการแข่งขันถึง3คนครับจะเป็นใครบ้างนั้นผลการตัดสินอยู่ที่คุณผู้ชมทั้งประเทศครับเช่นเคยครับการตัดสินผลงานของเหล่าเบต้าในวันนี้จะมาจากกรรมการของเราทั้ง4ท่านสวัสดีกรรมการทั้ง4ท่านครับสวัสดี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 ครับถามความคาดหวังของกรรมการอยากจะเห็นอะไรในโชว์จากทั้ง3โชว์เลยในวันนี้ผมเชื่อว่าความโจ้เนี่ยครับลึกๆแล้วมันอยู่ในสายเลือดของพวกเราคนไทยอยู่แล้วแต่โจที่อยากเห็นวันนี้เราอยากเห็นโจ้ยังไงที่สามารถขึ้นมาอยู่ในบนเวทีทีป๊อปทำให้คนต่างชาติมองแล้วรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือเอกลักษณ์ดูจากหน่วยก้านแล้วเนี่ยน่าจะโจ๊ะมากเลยครับดูหน้าตาน้องแต่ละคนแบบพร้อมโจ๊ะมากพวกเขาได้โจทย์ที่มันสนุกหน่อยและยิ้มหน่อยเนี่ยจะทำได้ดีทุกครั้งเลยครับก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เข้าทางน้องๆเลยครับก็ในทุกๆครั้งก็จะมีความสุขเสมอในการที่ได้ดูน้องๆเขาโชว์กันนะฮะวันนี้ยิ่งโจทย์เป็นโจ๊ะเนี่ยนอกจากความสุขแล้วมันจะใช้คำว่าสนุกสนานด้วยดีกว่าแต่อย่างหนึ่งที่เรามีความสุขในทุกๆวีคเลยก็คือการได้เห็นพัฒนาการของน้องซึ่งครั้งนี้เนี่ยเพื่อโจทย์ที่มันแตกต่างไปจากเดิมเนี่ยน่าจะได้เห็นศักยภาพในมุมอื่นที่ซ่อนอยู่ของน้องๆอีกนะครับก็อยากเห็นเวทีราชมังอยากเห็น Impact Arena อยากเห็นเสน่ห์ถ้าคุณทำโชว์ตรงนั้นโดยที่พี่ไม่ก้มลงเขียนอะไรได้เนี่ยถือว่าคุณเจ๋งมากค่ะโอ้ขนาดนั้นเลยโอเคได้ฟังความคาดหวังจากกรรมการแล้วนะครับเช่นเคยครับวันนี้เรามีศิลปินจาก GMMTV ต้อนรับกันเลยนะครับเอิร์ธพิรพัฒน์ครับมิกซ์สหภาพปอนนราวิทย์ภูวินและน้ำตาลทิพย์นารีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถามปอนกับภูวินก่อนเลยนะฮะนั่งอยู่ด้านบนเห็นว่าติดตามรายการอยู่แล้ววันนี้ได้มาอยู่ใน Alpha Arena รู้สึกไงบ้างครับคือผมจะบอกว่าผมรอคอยวันนี้มานานแล้วครับคือเราเห็นโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ช่วงที่เขาแบบเปิดรับสมัครเลยเรารู้สึกว่าเราอยากมีโอกาสได้ดูศักยภาพของน้องๆแต่ละคนว่าความสามารถเป็นยังไงครับเนอะและโดยเฉพาะพอผมไปติดตามดู EP ที่ผ่านๆมาเนี่ยมีการแข่งขันมีการแย่งชิงตำแหน่งอัลฟากันได้แบบดูเดือดมากวันนี้ผมก็อยากจะเห็นว่าใครอ่ะจะขึ้นไปชิงได้อัลฟาจริงวันนี้ผมแบบดีใจพี่ไม่เคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าไล่ล่าหาความฝันเหมือนพวกน้องๆนี่แหละคือรู้เลยว่าความตั้งใจและจุดมุ่งหมายของเราตอนนี้ใจเราอ่ะคือให้มันทางชีวิตแล้วอะแล้วก็อยากจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยจะก้าวต่อไปยังไงครับตื่นเต้นแทนจริงๆเพราะว่าเห็นทุกความทุ่มเททุกกำลังแรงใจแรงกายของน้องๆเนี่ยโอ้โหทั้งหมดทั้งมวลนี่คือพลังดีๆนี่อยากให้น้องได้โชว์ศักยภาพให้คณะกรรมการดูในวันนี้ด้วยนะฮะครับเต็มที่ครับเต็มที่เลยหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เราเจอแบบว่าตัวแทนสายแบบสายฮาสายโจ๊ะเนอะคราวนี้นี่เป็นมีใครฮะไม่มีนะคะไม่มีเลยเหรอฮะก็วันนี้แบบแต่งเต็มมาโจทย์วันนี้คือโจ๊ะใช่ไหมคะก็แบบต่อให้เต็มขนาดนี้เดี๋ยวจะโจ๊ะไปพร้อมน้องๆค่ะนี่ขอบคุณมากครับ
วันนี้เราจะประเดิม Alpha Arena ครับด้วยโชว์ของ Alpha เป็นโชว์ที่ทำขึ้นเพื่อให้เห็นถึงศักยภาพของ Alpha ทั้ง 4 คนนี้ครับกับโจทย์เพลงโจ๊ะงั้นขอเชิญจ่าฝูงทีม Alpha บน Alpha Arena เลยครับเชิญครับ และนี่คืออัลฟาทั้ง 4 คนนะฮะตั้งแต่มีโปรเจกต์อัลฟามายังโค่น4 คนนี้ลงไม่ได้เลย เตรียมเพลงอะไรมาให้ทุกๆคนได้รับชมฮะ เพลง Good Boy ครับ Good Boy ก็เพลงนี้ที่จริงเป็นเพลงที่เป็นกระแสเนาะแล้วก็ดังใน TikTok มากๆนะคะเด็กวัยรุ่นเนี่ยร้องกันได้หมดเพราะฉะนั้นโชว์เนี้ยจะเป็นโชว์ที่ทุกคนร้องตามหนูได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเพลงนี้มันเป็นโซลและที่สำคัญมันมีแรปรัวมากเพลงในแบบโซลเนี่ยจะมาถูกทำเป็นโจ๊ะในแบบแดนซ์ฮอลล์เนี่ยพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าน้องๆจะทำออกมาแบบไหนเต็มที่ค่ะเอาละครับถึงเวลาของทีมอัลฟาแล้วย้ำอีกทีนี่เป็นการโชว์ศักยภาพโชว์ให้เบต้าให้ได้เห็นโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าทำไมเราถึงได้ชื่อว่าเป็นอัลฟากับเพลง Good Boy ครับเตรียมตัวไงเพลงโจ๊ที่เรากันโชว์ครั้งนี้ไปหาอินพุตมาเพิ่มครับมันเป็นยังไงนะมันต้องโจ๊ขนาดไหนคือปกติพื้นฐานเราเป็นคนโจ๊ะอยู่แล้วแหละแต่พอมันอยู่ในการแสดงมันจะเหมือนแบบเก็บทรงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่กับโจ๊ะคือมันต้องแบบต้องโชว์ความเป็นตัวเองออกมาให้แบบได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมไปนั่งดูแบบพวกที่เขาเต้นโจโจ้ดูเขาเต้นกันแล้วผมก็เต้นตามเต้นอยู่คนเดียวในห้องอ่ะเพื่อแบบซึมซับท่าทางว่ามันต้องอย่างนี้จริงๆความโจ๊ะตอนแรกผมคิดว่าผมต้องไปเรียนมากขึ้นแบบว่าให้แบบว่าบิวมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะมันอยู่ในฟีลลิ่งตัวเองอะไรเงี้ยมันต้องออกมาเองอะไรเงี้ยถ้าแบบเราไม่รู้สึกอ่ะคนอื่นก็จะไม่รู้สึกหรอกอย่างวะคุกกิ้งแพ้ดูจักว้าวหากว่าคืนนี้นอนหนาวจักยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวเรื่องราวที่เขาทำให้เธอเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกถ้าที่เธอไม่ค่อยดีถ้าไม่พูดไม่กล่าวจะคิดถึงใครหรือเปล่าจะคงต้องการคนที่เข้าใจแต่คนนั้นก็เป็นคนไม่เอาคนที่ว่างก็ทำให้เสียเวลาเปล่าเธอทำอะไรไม่เคยคิดไม่ได้พี่ก็เราต้องไม่ลงไม่ได้ยินแต่ว่าฉันก็ไม่ยินว่าเธอยังไม่ยินที่ข้าจะทำอะไรเองคงเป็นแบบนี้ผู้ชายที่กันมันดูออกให้ไม่ได้เจอตาแล้ว Oh my God ก็ว่าอยู่เซอร์แต่เป็นแมนมาซีสหน่อยสิ่งตรงนี้บอกว่าเสมอไม่คิดจะดีมาหรือตัวเธอผู้มีน้ำตาสิ่งเวลาของคนรวยฉันที่ยาวๆแต่ความจิตใจที่กำลังป่วยหากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอบปลอบดวงใจที่ปวดร้าวเรื่องราวที่เขาทำให้เธอเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกรอไว้แม้มีสิ่งสั่งให้ลาพี่จะยังเปลี่ยนจากทุกๆครั้งที่จะเน้นน้ำตาของเธอทำให้ฉันลำบากใจจะน่าประหลาดหากเป็นที่ยืนเข้าในใจของเธอให้ใครสักคนคนนั้นก็ควรจะไม่เธอไม่ต้องกังวลหากมีฉันสัญญาว่าเธอจะไม่ต้องทุกข์ทนเธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหนเมื่อเป็นแล้วต้องกุลอยทำไมหากว่าคืนนี้นอนนะจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวเรื่องราวที่เขาทำให้เธอเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาหากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวเรื่องราวที่เขาทำให้เธอเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกHa ha ha!
โอ้โหหายังโจ้ยังสุดท้ายเลยนะแหมเป็นกู๊ดบอยที่แบบโจ้ได้ใจจริงๆปอนเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เหมือนแทบจะลุกขึ้นมาเต้นตามแล้วอะ คือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วตอนแรกคือยังง่วงๆอยู่แต่พอดูรู้สึกตื่นเลย คือเปอร์ฟอร์แมนซ์คือสนุกมากเลยครับโคตรดีเลยครับ ให้มันได้อย่างนี้นะใช่ไหมให้มันได้อย่างนี้ คือพอได้เห็นเขาเต้นเนี่ยแล้วพอได้เห็นสีหน้าของแต่ละคนคือรู้เลยว่า แต่ละคนเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักมาก มันได้ท่าเต้นแบบทุกอย่างเป๊ะมากเลยอ่ะและที่ขโมยใจผมที่สุดก็คือช็อตสุดท้ายเนี่ยที่หันมาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะเกินไป บอกเลยว่ากูดบอยแบบโจสุดๆไปเลยก็คือสมคำร่ำลือในความเป็นอัลฟาจริงๆสุดยอดค่ะ นี่ตัวแทนคนดูประทับใจแล้วฟังจากกรรมการกันบ้างดีกว่าว่าประทับใจขนาดไหน ผมว่าคำว่าโจ๊ะเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่ผมนึกได้ตอนที่ดูอยู่ก็คือว่ามันจะหมดความห่วงหล่อออกไปอ่ะคุณสมมติถ้าเราเต้นในผับเราจะเต้นแบบคูลๆแต่พอเพลง3ท่ามันจะแบบ แล้วเรารู้สึกว่าเมื่อกี้มันเกิดขึ้นมันคือผู้ชาย4คนที่หล่อมากๆที่เต้นแบบไม่ห่วงหล่อแต่ออกมาโคตรหล่อเลยแล้วมันอาจจะเป็นแบบว่าแนวทางของทีป๊อปต่อไปในโลกก็ได้นะนี่เขาเซตมาตรฐานของความโจ๊ะของในเพลงทีป๊อปขึ้นมาแล้วนะครับเลโก้ได้คอมเมนต์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันทำให้เลโก้หลุดออกจากสิ่งที่มันกดเขาอยู่อะว่าแบบเขาจะต้องเท่เขาจะต้องอะไรเงี้ยดีใจที่น้องเอาสิ่งนั้นไปแล้วแบบมันได้ผลจริงๆจากสิ่งที่พวกเราพูดไปอะครับ ชอบมากค่ะวันนี้เป็นโชว์ที่สนุกมากคือพี่ไม่รู้จะมองใครเพราะว่า4คนเนาะแล้วด้วยความที่มันเป็นแดนซ์ฮอลล์ค่ะหนูเคยเห็นตุ๊กตาอยู่ที่แบบศูนย์รถไหมหน้าศูนย์รถไหมที่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเหรอ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือแบบฉันจะมองแขนขาคนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเต้นเต็มค่ะแล้วก็สนุกมากในความรู้สึกของพี่นะโจ๊ะอ่ะมันเหมือนวัยรุ่นที่เข้าไปเต้นในผับอ่ะแล้วเราคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่มีชีวิตต่อเพราะเราต้องโดนแน่ๆลูกเข้าใจใช่ไหมคือมันคืออะไรอย่างเงี้ยพลีชีพแบบเต้นพลีชีพ พี่โตว่าไงฮะ โอ้ผมว่าเราเริ่มมาจากการนั่งเป็นกรรมการของรายการนี้นะครับก่อนจะจบโชว์เนี่ยเราจะกลายเป็นแฟนคลับของวงอัลฟาไปแล้วเนี่ยเพราะว่าดูไปเรื่อยๆแล้วเรามีความสุขมากขอบคุณที่ตีโจทย์คำว่าโจ๊ะออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยดูมาก่อนความโจ๊ะในวันนี้มันมีความสากลมีความอินเตอร์มันเป็นจริตมันเป็นอะไรที่มันอยู่ในสายเลือดของคนไทยแล้วผมว่าวันนี้มันออกมาได้อยู่บนเวทีสากลได้ผมว่าแฟนคลับหรือว่าแฟนรายการที่ดูอยู่ต่างประเทศเนี่ยดูแล้วงงอ่ะดูแบบมันเต้นอะไรของมันวะมันเต้นอย่างเงี้ยแต่อินเนอร์มันใช่ผมว่าเป็นการโชว์เปิดงานที่ดีมากตรงโจทย์โจ๊ะแล้วก็คำว่าโจ๊ะที่ทีมงานตั้งให้มีความหมายมากๆสำหรับน้องๆทุกๆคนเพราะเราได้เห็นมิติที่หลากหลายขึ้นแล้วจริงๆวิลเลียมโอเคเรารับรู้ความสามารถของวิลเลียมมาการแรปหรือการเล่าเรื่องผ่านสีหน้าแววตาหรือภาษากายต่างๆของวิลเลียมมันก็หลากหลายขึ้นน่าค้นหามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันกับฟุกนะฟุกแบบว่าเป็นอิสระมากอ่ะซึ่งนี่คือคำว่าศิลปินคือการที่เราสามารถสร้างสรรค์งานใดๆก็ได้ด้วยตัวฉันเองนะเป็นอีกหนึ่งความโจ๊ะแบบที่มันก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของคนไทยคือไอ้ความหน้านิ่งที่มันถ้าเจอในผับเราก็ยังไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะขอเบอร์หน่อยมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเราว่าแก๊งนี้มันไปได้อีกไกลมากๆสุดท้ายเลโก้นะภูมิใจมากนะเลโก้พวกเราต้องการแค่นี้แหละต้องการให้แสดงมุมอื่นของตัวเองออกมาให้ได้พี่บอกเลยนะรายการนี้นะพี่เอาเลโก้เป็นบรรทัดฐานของการเต้นถ้าเลโก้หยุดพัฒนาตัวเองจะส่งผลต่อเพื่อนๆถ้าอยากช่วยเหลือเพื่อนเลโก้ต้องพัฒนาไปให้ไกลกว่านี้เท่าที่เรารู้สึกว่าเราทำได้มากกว่านี้นี่คือคำชมนะบอกก่อน นี่คือคำชมมากๆนะมันสนุกมากมันเป็นการแบบปล่อยเอวิตติงมันสนุกกับตอนที่ผมซ้อมอีกผมว่ารู้สึกพอใจค่ะว่าแบบมันออกมาเป็นแบบที่คิดโอเคมันคอมพลีทมันเป็นโชว์ที่พอใจครับพี่แดนบอกว่าทีมนี้ดูเหมือนไปได้อีกไกลแต่มันเป็นช่วงเวลาของเราและเหล่าเบต้าที่จะพิสูจน์ว่ามีเราอยู่ในทีมนี้เนี่ยมันไปได้ไกลยิ่งกว่าช่วงหน้าครับกับการแข่งขัน Survival Beta กำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้งครับโชว์ของทั้ง3ทีมจะเป็นอย่างไรบ้างห้ามพลาดครับกับ Project Alpha
กลับเข้าสู่ Project Alpha ครับกับการแข่งขันในรอบ Survival Beta และตอนนี้ถึงเวลาของเบต้าทีมแรกครับที่จะมาโชว์ในโจทย์เพลงโจ๊ะไปพบกันเลยครับกับทีมเบต้าเจน1ทีมแรกที่จะมาโชว์เลยนะ J1 ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับอยากออกไปทุ่งหญ้า อะไรนะอยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้วใช่ก็ยังงงอยู่ดีแบบว่าวิ่งเล่นวิ่งเล่นทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้เหรอถามอีกคำถามสั้นๆเพลงอะไรฮะชอบเนี่ย ชอบปะเนี่ยอันนี้ถามพี่หรือชอบไหมครับชอบก็ได้มันยังไงนะดูก่อนดูก่อนถามกรรมการต่อเลยชอบปะเนี่ยเพลงนี้พี่แตมครับว่าไงใหม่ดาวิกานะพี่ใหม่ดาวิกาใช่โหแบบเห็นชายหาดเห็นอะไรความเซ็กซี่ความสวยงามในเพลงมันไม่ได้โจ๊ะมากเลยนะห่างไกลกับคำว่าโจ๊ะนะผมว่าใช่ก็ทำไงให้เพลงมันยังสวยงามและยังโจ๊ะอยู่นะครับก็ฝากเวทีนี้ให้ด้วยครับผมลุยครับพร้อมออกไปในทุ่งหญ้าไหมพร้อมวิ่งแล้วพร้อมนะให้ทุกคนเห็นความโจ๊ะของเราบนทุ่งหญ้าอย่างเต็มที่ครับนี่คือทีมเบต้า J1 ครับกับชอบปะเนี่ยโจทย์เพลงคือโจ๊ะใช่ไหมครับแล้วตอนแรกตีโจทย์กันว่าโจ๊ะมันคือความเป็นไทยอะไรอย่างนี้เราก็เลยเครียดกันว่าเราจะตีโจทย์ยังไงจนซ้อมวันเกือบสุดท้ายก็ยังตีโจทย์กันไม่ได้ยังน่ากังวลน่าเครียดอยู่ตอนแรกนั่งเครียดอยู่ทำไงดีวะโชว์ตัวเองซึ่งรู้สึกพอดูโชว์อัลฟาแล้วเราได้รับพลังที่แบบว่าควรจะมีในโชว์ตัวเองค่อนข้างดีใจ ที่ได้ดูโชว์อัลฟาเลยอัลฟาทำให้เราได้รู้ว่าความโจคืออะไรพอเราเป็นโชว์แรกเนี่ยก็เลยไม่ได้กังวลอะไรครับโจ๊กของทีมผมคือสนุกดูแล้วย่อยง่ายดูแล้วไม่เครียดพวกผมมาทำให้ทุกคนสนุกผมคิดว่าพวกผมเป็น best performance ได้ครับอังเปาครั้งเดียวพร้อมคิดก่อนเห็นหน้าที่เธอมองมาไม่ต้องหลบตาฉันเข้าใจที่ชอบมาเจอประจำก็เธอคิดถึงไงไม่ต้องคืนหรอกนะ Oh never mind never mind ที่เธอทำมันชัดมากเลยรู้ไหมรู้ไหมก็แค่คนใส่ใจเพื่อนกันฉันว่าไม่ได้ Can I call you mine ชอบเนี่ยชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่ามาเพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ชัดไม่กันรอสัญญาชอบก็พูดเลยเพราะฉันรออยู่แค่คำว่า I love you อยากตอบเธอเหมือนกันฉันเองก็ love you too ดูแลเป็นเลิศไม่เคยจะเปิดใจดีตลอดห่วงใยตลอดไม่เคยจะทำให้เฮิร์ตเป็นเพื่อนยังดีขนาดเนี้ยเป็นแฟนจะดีขนาดไหนอย่ามัวแต่ช้าฉันว่าเรามาพบกันเลยดีกว่าไหมแล้วไม่ได้กันเลยเว้ยจะตุยเสียเลยเว้ยจงเมื่อไหร่ก็รับนะที่ดูแลเอาใจใส่ทำให้ฉันคนเดียวไหมฉันว่าปุ่นรักเข้าใจนี่ไม่ใช่เล่นๆละอย่ามาเพื่อนอย่าเลยแค่อันนี้คือรักเราค่ะรักคนใส่ใจเพื่อนกันฉันว่าไม่ได้ Can I call you mine ไม่ชอบเนี่ยชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่ามาเพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักแค่พูดให้ชัดไม่กัน
ว้าว กลายเป็นว่าอันนี้เขาทำออกมาได้โจ๊ะแบบมันโจ๊ะจากอินเนอร์อ่ะ4 คนก็คือโจ๊ะแบบโจ๊ะอ่ะ มวลในรวมคือสนุกมาก ไอฮงตลกมากน้องคินก็แบบน่ารักจริงๆชอบโชว์นี้มาก แม่ถ้าถามว่าชอบปะเนี่ยนี่ดูแต่ละคนน่าจะไม่ใช่แค่ชอบแล้วน่าจะรักเลยแล้วโชว์นี้จอยกันแบบว่าเต้นตามกันหมดเลยเกิดอะไรขึ้นนะฝั่งนี้ตัวแทนคนดูทางบ้าน สนุกมากฮะ ผมไม่เคยดูโชว์ที่ไหนสนุกแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆเอาจริงๆไม่ผมว่าผมชอบน้องหงคาแรคเตอร์เขาเป็นคนหน้านิ่ง แล้วพยายามที่จะโจ๊ะมันเลยกลายเป็นคอนทราสต์กันแต่น่ารักครับ แน่ อ่ะคุณชอบคุณหงใช่ไหมผมชอบน้องคีนมากกว่าเขาเนี่ยมีความชัดเจนในทั้งสีหน้าแล้วก็แววตาเขาเต้นน่ะอย่างนี้เลย น้ำตาลบ้างเป็นไงบ้างเมื่อกี้ก็แดนซ์สุดๆเลย โจ๊ะสุดๆเลยค่ะโจ๊ะจนพวกเราเนี่ยทนไม่ไหวเอาจริงๆนะเราเต้นกันแค่เนี้ยเรายังเหนื่อยเลยไม่คิดดูน้องเต้นดิโจ๊ะสุดๆเก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครับฝั่งคนดูทางบ้านคือเลิฟสุดๆนะกรรมการว่าไงต้องมาฟังกันพี่ซานีค่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้ขอชื่นชมอั่งเปานะอั่งเปาพัฒนาก้าวกระโดดมากเลยนะคะจากตอนแรกที่พี่เห็นเนาะจะไหวไหมจะไปได้ไหมหนูพัฒนาได้ขึ้นมาเยอะมากลูกพยายามไปพร้อมๆกับเพื่อนเนาะคีนมีความเป็นผู้นำเหมือนคีนเป็นคนที่แบบเดินนำมาแล้วเล่าเรื่องก่อนเลยพอเล่าเรื่องปุ๊บแล้วทุกคนก็ไปตามคีนแล้วทุกอย่างมันก็สนุกไปด้วยเดียววันนี้แรดมากค่ะ เหมือนเดียวเจอทางตัวเองว่าฉันต้องมาทางนี้แหละ หรือว่าฉันต้องมาทางนี้วะคือเดียวเป็นคนที่ตัวเล็กมากแต่พอเดียวทำได้ออกมาเล่นเบอร์ใหญ่มันเลยเห็นเดียวได้ชัดขึ้นส่วนหงทางเนี้ยทางหงเลย จริงๆเท่ๆฟิลแบบนิ่งๆคูลๆมันไม่ใช่แล้วว่ะคือจังหวะที่แบบอยู่คานเข่าออกมาทีละอันมันได้มากแล้วพอถึงแบบบ้าหรออย่างเงี้ยมันใช่ความสดใสอันเนี้ยลูกเก็บเอาไว้นะแล้ววันเนี้ยพี่ซันนี่รู้สึกนะอันนี้รู้สึกเองนะไม่รู้ลูกตีโจทย์เหมือนกันหรือเปล่าเหมือนหนุ่มบ้านนอกนะเข้ามาแย่งแฟนครับใช่ไหมเราเข้ากรุงมาเราไม่รู้หรอกเข้ามาในผับเนี้ยฉันต้องเจอสาวสักคนแล้ววะพอเจอแล้วมาอย่ามาแย่งแล้วมันทำให้สนุกคือพอมันมีอะไรที่มันเล่าเรื่องอะลูกมันเลยสนุกขึ้นผมรู้สึกเหมือนทุกคนได้เก็บกดและปลดปล่อยอะไรมาบางอย่างอะไรเงี้ยครับเข้าใจที่คินบอกเลยว่าอยากออกไปทุ่งหญ้าแล้วอะมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองคินพัฒนามากเลยคินร้องเพลงได้แข็งแรงขึ้นมากแล้วก็เดียวก็พยายามปรับบาลานซ์ตัวเองให้เท่ากับไปด้วยกันกับทั้งวงสายตาทอนได้เดียววิ่งเหมือนกับเดียวมาแล้วก็มาสายเอวตรงหน้าผมเนี่ยแล้วก็จ้องผมแบบพี่โตเต้นสิอะไรเงี้ยถ้าถ่ายอีกเทคนึงนี่ผมจะต้องลุกเต้นเลยนะไม่เทคเลยเสียดายพี่แหมคือแบบมันเหมือนกับปาร์ตี้กันสิอะไรเงี้ยน่ารักมากคงเวลาอยู่ในโชว์คงจะมีเสน่ห์มากที่ว่าเรามาทางคุณน่าจะดีอะไรเงี้ยอังเปาพัฒนามากเหมือนกันดีใจที่เห็น4คนนี้ครับเป็นโชว์ที่ดูแล้วยิ้มตามครับคือผมเห็นคีนตั้งแต่วีคแรกแล้วก็ผมว่าคีนเป็นคนขี้อายที่สนุกเวลาอยู่กับเพื่อนถ้าเขาได้สิ่งแวดล้อมดีๆอยู่ข้างๆ power เขาจะอัพขึ้นมาเยอะมากเลยแล้วรู้สึกว่าเนี้ยมันส่งคีนขึ้นไปฮงเนี่ยถ้าที่ซันนี่บอกว่าความโจ๊ะคือแบบโดนได้ไปหลายมากเลยนะ คือผมเคยมีเพื่อนฝรั่งแล้วก็อธิบายคำว่าแบบการเต้นแบบเนี้ยเพอร์โพสของมันคืออะไรวะมันคือการกวนไงแล้วเราก็พยายามจะสืบหาในดิกชันนารีอ่ะ มันไม่มีจริงจังนะมันไม่มีเขาตีโจทย์ได้ดีแล้วมันอาจจะเป็นคาแรคเตอร์ของพวกเราจริงๆนะที่แบบความหน้านิ่งพอหน้านิ่งแล้วมันขำมันคือเดทโจ๊กอะแล้วรู้สึกว่าคงมาทางนี้แล้วเกิดว่ะใช่ป่ะไม่สแวกแต่ไม่ใช่ว่าสแวกเราไม่เท่นะเท่แต่ว่าอันเนี้ยมันใช่ทุกย่างก้าวเลย อั่งเปานี่ลูกรักผมอั่งเปาวันนี้มาในแนวโจ๊กซึ่งก็ทำได้ดีนะผมรู้สึกว่าอินเนอร์ของอั่งเปานี่มันเหนือทุกสิ่งอะเดียวเป็น MVP ตลอดอยู่แล้วโอเวอร์ออลเลยเขาจะดีทุกอย่างนะครับก็เป็นทีมที่ผมชอบมากครับจริงๆจะบอกว่าทางแบบนี้มันเป็นทางของน้องๆอยู่แล้วนะเหตุผลของการตั้งคำว่าโจ๊ะมาเพื่อให้ได้เห็นมุมมองอื่นๆที่น้องไม่เคยทำกันแล้วผมก็พยายามตีความว่าคำว่าสดใสล่าเริงกับคำว่าโจ๊ะผมว่ามีความแตกต่างกันอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ย2 คนผมคิดว่าผ่านเกณฑ์คำว่าโจ๊ะสำหรับผมฮงและเดียวเกณฑ์คำว่าโจ๊ะสำหรับผมคือการ
ลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปลดปล่อย เราไม่ต้องห่วงหล่อมันไม่ต้องสนใจว่าจะดูดีคือมันต้องตัดเรื่องนั้นออกไปให้ได้ส่วนอีก2คนพี่รู้สึกว่ายังมีมุมนั้นอยู่นะครับพี่ไม่ข้องใจเรื่องความสามารถใดๆทั้งสิ้นต้องทำให้ทุกคนยิ้มได้แน่นอนแต่วันนี้เพิ่นพี่โฟกัสคำว่าโจ๊ะเท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับพี่แดนครับผ่านไปแล้วนะกับทีมแรกแค่ทีมแรกก็เข้มข้นกันแล้วนะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าทีมต่อไปจะเป็นทีมไหนและจะมีการตีความคำว่าโจ๊ะแบบไหนติดตามกันช่วงหน้าครับกับโปรเจกต์อัลฟากลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาครับและนี่คือการแข่งขันในรอบ Survival Beta เหล่าเบต้าทั้ง3ทีมจะต้องแข่งขันกันเองผ่านโจทย์เพลงโจ๊ะครับเราไปกันต่อครับทีมต่อไปที่จะขึ้นมาทำการแข่งขันเชิญพบกันเลยครับกับทีมเบต้า J3 ครับโหโจ๊ตั้งแต่ออกมาโดยเฉพาะมิวสิกเลยผมพร้อมมากครับพร้อมมากใช่ไหมมันเป็นตัวผมอะ อ๋อเหรอนี่โจ๊งี้มาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กอะครับมาพร้อมกับเพลงอะไรครับบั้งไฟบอยเฮ้ยบั้งไฟบอยบั้งไฟบอยไฟบอยเป็นฝรั่งเล่นด้วยนะคำนี้ฝรั่งเล่นด้วยนะใช่เพลงนี้นี่มันแบบว่าอินเนอร์ข้างในมันเร่าร้อนมากๆแล้วก็ยั่วยวนสุดๆเลยอยากจะดูเหมือนกันนะว่าแบบพอไปอยู่แบบโจ๊ะแล้วก็ผ่านการตีความของพวกเราทั้ง4คนเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนรอดูเลยนะถึงเวลาแล้วครับกับทีมเบต้า J3 กับเพลง Fireboyตอนตีโจทย์คือฟังเพลงปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันโจ๊ะมันมีดนตรีมันมี3ชาติมีกองเลยรู้สึกว่ามันต้องโจ๊ะมากๆมันต้องมีความไทยบ้านเข้ามาบ้างผสมด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยตีออกมาแบบนั้นก็ต้องบอกเลยว่าถ้าได้ดูโชว์นี้เนี่ยจะแบบงงว่าแบบอันนี้คือ Fireboy จริงๆหรอเพราะแบบเราตีความเพลงแบบใหม่เกือบหมดเลยเราไม่ใช่เพลงแบบว่าแซ่บๆเหมือนเดิมแล้วเป็นฟีลแบบโจ๊ะเลยผมอยากให้คนดูเห็นพวกเราในเพลง Fireboy นี้เป็นไอดอลบ้านทุ่งครับอยากจะบอกทีมอื่นว่าถ้าจะมาวัดความโจ๊ะกับทีมผมไม่มีวันแพ้แน่นอนฉันบางทีก็ใจร้ายชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหมได้สิ I'll show it to you tonight Break it up break it like a fire ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเลยจงหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้โอเคอย่ามาเล่นกับไฟฉันไม่ได้ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยเธอเข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา Cause I'm a fireboy fireboy ขอเก็บแบบซ้ายมาเก็บแบบขวาBreak it like a fire ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมันทำให้ใจฉันเพ้อหยุดเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการ
เก็บเอาไว้แค่ไม่จะอย่ามาเล่นเกินไฟร้อนจะไม่ดีฉันกลัวที่มันปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา Cause I'm a fireboy fireboy อย่ามาเล่นกับใครน้ำหอนบ่ดีไอ้ยันมันบ่ปลอดภัย Just stay away from me ไอ้ที่มันเล่นกับใจตั้งที่บ่เอา Cause I'm a fireboy fireboy I'm fire I'm fire เฮ้ยพี่โตเต้นเขาเอนจอยเขาต้องเอนจอยได้เลย เขาลุกขึ้นเต้นเราก็แบบดีใจครับ ยิ่งเขายิ้มเราก็ดีใจมากครับ แบบไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน โจ๊ได้ใจจริงๆ ในขณะที่ฝั่งนี้เป็นบอยแบนด์ฝั่งนั้นก็ดูจะไม่แพ้เขาเลยนะฮะเต้นสู้มากไม่ยอมน้องๆครับเหมือนแบทเทิลกันอยู่ 2 เวทีเนี่ย ปอนว่าไงครับมันขนาดไหนปอน จริงๆผมชอบตอนแรกนะครับคืออย่างที่พี่ๆเขาบอกว่าเราไม่รู้ว่าเพลงเนี้ยน้องเขาจะทำออกมาแบบว่าให้มันดูโจ๊ะได้ยังไง แต่คือพอดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันสนุกมากเลยครับแล้วที่สำคัญผมชอบเนี่ยน้องผมเขียวนิกกี้ครับก็คือบอกเลยว่าดึงดูดมาก คือตั้งแต่ผมดูมาทุกรอบเนี่ยผมรู้สึกว่าน้องคือแบบว่าสะกดรอยตาผมได้แบบตลอดเลย เนอะมิกว่าไงฮะ ผมชอบเพลงนี้มากเลยอะตอนแรกที่เขาบอกว่าเพลงไฟบอยอะเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นเพลงโจ๊ะได้ยังไงอะแต่ละคนที่แบบว่าเต้นออกมาเขาแบบอินเนอร์เขาชัดมากเลยมันเห็นเลยว่าโจ๊ะเป็นยังไงอย่างเงี้ยตีโจทย์ได้แบบโจ๊ะจริงๆสุดยอดจริงเก่งทุกคนเก่งทุกคนน้ำตาลครับเต้นมันมากนะเมื่อกี้ สุดๆค่ะ อันนี้ต้องเตือนก่อนเลยว่า ว่า อัลฟาระวังให้ดีเขาแบบว่ามาเพื่อแบบพร้อมที่จะโค่นอัลฟาลงเลยสนุกมากคือตอนที่เราเจอกันที่เทปสเปเชียลเราจะเห็นว่าน้องนิกกี้เนี่ยเป็นคนที่โจ๊ะอยู่แล้ว แต่ว่าอีก 3 คนที่เหลือวันนี้บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆดีใจด้วยค่ะที่น้องแบบพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นมาแบบเยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณครับตัวแทนคนดูนะ มาฝั่งกรรมการกันบ้างดีกว่าพี่โตคุณเต้นแบบว่าเสียอาการมากเลยทีเดียวพี่โต ผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในเป็นการเรียบเรียงดนตรีที่แบบคิดไม่ถึงว่าเพลงนี้จะมาถึงจุดนี้ได้เลยครับแต่ที่ชอบมากๆเสน่ห์ของโชว์นี้ก็คือมันมีความคอนทราสต์ไปอยู่บนความโจ๊ะด้วยตลอดเลยมันจะมีพาร์ทอยู่ที่ตัดมาหล่อเริ่มมาหล่อกลายเป็นโจ๊ะตัดมาหล่ออีกแล้วตัดมาโชว์ร้องอีกแล้วแต่ภายใต้นั้นมันยังมีความเป็นโจ๊ะอยู่ที่เด่นมาวันนี้ที่รู้สึกมี2 คนแรกเลยขอชมน้องแชมป์ก่อนแชมป์วันนี้เซอร์ไพรส์ที่มากเลยแชมป์วันแรกที่เราเจอกันถึงวันนี้แชมป์แบบพัฒนาขึ้นเยอะมากร้องได้แข็งแรงมากร้องได้เต็มที่มากเต้นได้สุดมากเก่งมากครับขอบคุณพี่โตมากครับที่ชมแชมป์ก็จะรักษามาตรฐานนี้เอาไว้แล้วก็พัฒนาให้พี่โตชมแชมป์แบบยิ่งกว่านี้อีกครั้งหน้าอีกคนนึงที่ชมนี่อีกคนนึงก็คือนิกกี้ครับนิกกี้นะนิกกี้ดีมากร้องแข็งแรงเต้นแข็งแรงมากแล้วที่สำคัญรู้สึกว่าอินเนอร์ของนิกกี้มันลีดมันพาวงมาว่าเฮ้ยดูฉันผมว่าเป็นโจ๊ะที่สนุกและดูดีด้วยและดูเป็นไทยด้วยครับเก่งมากครับขอบคุณครับพี่โตครับ คือผมเลยบอกว่านี่ผมได้อีกหนึ่งนิยามของคำว่าโจ๊ะขึ้นมาวันนี้คือคำว่าเฮฮาครับเฮฮาใช่คือทำให้เราหัวเราะออกมากันได้อะเพราะเรานึกถึงคำว่าโจ๊ะแล้วก็เต้นโชว์เพื่อนแล้วก็แบบว่าเพื่อนหัวเราะเราหัวเราะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับโชว์นี้ทุกคนทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเราหัวเราะกันออกมาเราหันมองกันแล้วเราชี้หน้ากันอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ามันมีความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันสนุกสนานกับเพื่อนๆไปด้วยกันอันนี้ทำสำเร็จกับความว่าโจ๊ะสำหรับผมนะครับก็ขอชื่นชมในเรื่องนี้แล้วก็ที่มันเป็นซิกเนเจอร์ของความโจ๊ะแบบไทยก็คือการเด้งเอวด้วยน้ำหนักจังหวะที่ไม่มีชาติไหนในโลกเข้าใจน้ำหนักนี้ได้ทำยังไงได้นะทำไงมาพี่แดนหน่อยเร็วพูดไปแล้วไม่เห็นภาพนี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของว่าเป็นไทยนิกกี้วันนี้ก็เหมือนที่น้องๆบอกไปนะว่าเราสามารถสะกดคนดูให้อยู่กับเราได้แล้วเราก็เป็นคนที่โฮสเตททั้งหมดที่ทำให้ทั้งซ้ายและขวาทุกคนลุกจอยกันทำให้อารมณ์มันขับเคลื่อนไปตลอดเวลาจนจบโชว์ก็ขอชื่นชมทีมนี้ทั้งหมดเลยวันนี้ทำได้ดีมากนะครับครับพี่แดน
ที่เขาบอกว่าสะกดสายตาได้ก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราตั้งใจเก็บรายละเอียดเรื่องแบบฟีลลิ่งเรื่องหน้าตาเรื่องรายละเอียดมือเล็กๆน้อยๆเราตั้งใจเก็บมาเลยครับเพื่อให้ได้คำชมแบบนี้ณวันนี้คือพอเป็นโจทย์โจ๊ะเป็นสามชาไงครับความเป็นตัวเองมันออกมาเยอะมากทีนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะถูกจริตกับใครแล้วอะที่จะมองคนไหนนะครับอย่างผมเองไม่ได้คิดว่ามีใครที่โดดเด่นกว่าใครมากเกินไปนะครับรู้สึกว่ามันยังกลมกล่อมอยู่ถ้าจะเพิ่มเติมก็คิดว่าถ้ามันมีตรงกลางอะที่แบบว่าทุกคนทำอะไรพร้อมกันแล้วค่อยแตกออกไปเงี้ยมันน่าจะแบบน่าสนใจขึ้นเท่านั้นเองนะครับวันนี้เหมือนโตชอบแชมป์มากเลยอะวันนี้เป็นวันที่แชมป์ไม่ได้ holding back อะไรไว้เลยอะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกดดันหรือเครียดอะไรอาจจะเป็นด้วยเพราะโจทย์มันผลักให้แชมป์เป็นตัวเองสุดๆผมรู้สึกว่าโชว์นี้มันทำให้เราได้เห็นดีเทลต่างๆของน้องๆแต่ละคนอยู่ที่ว่าเรากลับไปดูแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ทำแล้วพี่เขาชอบว่ะอันนี้ทำแล้วคนดูเม้นต์ว่ะเราลองเน้นตรงนั้นดูดีไหมอะไรครับก็อยากจะฝากไว้แบบนี้ครับขอบคุณครับพี่ดำครับอีกคนหนึ่งที่จอยมากเลยพี่ซานิคือจอยมากเพราะว่า4คนนี้เหมือนพาพี่ไปเที่ยวงานวัดเนาะ คืออันดับแรกเลยพอยืนอยู่4มุมพี่นี่ไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอกับอะไรอันแรกมาค่อยๆเปิดมาเจอแบบโน้ตประสานเสียงที่แบบเอ้าเฮ้ยอยู่ในแบบแก๊งบอยแบนด์สวยเว้ยเหมือนพี่ได้กินขนมสายไหมหวานๆกำลังหวานเลยกำลังดีเลยเฮ้ยมันพาไปดูอย่างอื่นอีกแล้วว่ะอยู่ดีอย่ามาเล่นกับไฟแล้วเปิดเสื้อมันตื่นเต้นมันแบบโอ้ยมันจะเปิดถึงไหนล่ะมันจะถึงคอไหมเหมือนไรคือมันทำให้เราว้าวทุกช่วงไปอีกไปเจออีกเจอตัวตลกอีกเจอโชว์ตลกเล่นอีกมีการเล่นหน้าเล่นตาอีกสุดท้ายมาจบที่เวทีหมอลำคือมันแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นคุณทำแต่หนูทำให้โชว์นี้มันมีมิติจากที่มันจะดูเป็นสามชาแบบที่คนไทยเข้าใจง่ายแต่มันกลายเป็นสามชาแบบที่คนไทยจะต้องดูจะต้องรอดูว่าเราจะได้ดูอะไรและอะไรไปจนจบค่ะวันนี้โชว์ดีมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับคือแบบเย้ในที่สุดวันนี้มันก็มาพอพี่ซานีเขาพูดแบบเราพาเขาไปเที่ยวงานวัดอะคือผมคิดละเราประสบความสำเร็จละในชีวิตอะในชีวิตเลยกรรมการทุกคนแฮปปี้เราก็แฮปปี้ครับเราทำงานกันเต็มที่ครับทั้งร้องทั้งเต้นเพื่อให้ได้เป็นโชว์ณวันนี้ครับสู่โปรเจกต์ Alpha ในรอบ Survival Beta ครับและตอนนี้ถึงเวลาของ Beta J2 เชิญเลยครับสวัสดีจ้าก่อนขึ้นโชว์ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วที่จะขึ้นอะไรเงี้ยบอกเลยว่าวันนี้แข่งขันแล้วพวกเราก็แบบเตรียมตัวกันมาอย่างดี พร้อมขนาดไหนครับวันนี้จะบอกว่าพร้อมมันลุยกันมานานละพร้อมจะลุยกันมานานแล้วอาฮาโยใช่ไหมยากไหม มากับเพลงอะไรครับโชว์เราแฟนผมน่ารักครับเป็นไงครับพี่โตเพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตมากเป็นเพลงของโบเมลดาใช่ไหมครับใช่ลิปตาเป็นคนทำให้ครับเพลงนี้เต้นทั่ว TikTok เลยครับแต่เพลงนี้จะมีความมันจะไม่เหมือนหลายๆเพลงที่ผ่านมานะเพลงนี้จะมีความแบบจะมีความน่ารักอยู่ในตัวนิดนึงครับผมก็ยังเดาไม่ออกว่าพอมาทำเป็นโจ๊กแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยนี่อยากให้มาเซอร์ไพรส์มีเต็มที่นะนี่คือทีมสุดท้ายแล้วพร้อมขยับบัลลังก์ไหมพร้อมครับผมโอเคงั้นไปพบกันเลยครับกับทีมเบต้า J2 แฟนผมน่ารักพูดถึงโจทย์เพลงนี้นะครับโต้ก็คิดว่าทีมเราค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีออโต้พี่ตุ้ยพิมพี่พัฒน์เนี่ยแบบไม่ใช่แนวแบบว่าขายหลอกขนาดนั้นมันออกแนวแบบโจ๊ะหมดเลยอะซึ่งโต้คิดว่าเฮ้ยพวกเราแบบค่อนข้างที่จะเพอร์ฟอร์มมาได้แบบเป็นแนวเดียวกันครับเรามั่นใจในสิ่งที่เรามีเพราะสุดท้ายแล้วมันคือการสื่อสารในเรื่องของอารมณ์พี่เนี่ยมันเป็นโจ๊ะอีกสไตล์นึงไม่ใช่แบบโจ๊ะสามชาตินี่รู้สึกแบบก็ท้าทายครับเรื่องนี้ผมมองว่าแบบเหมือนเราอ่ะเป็นแก๊ง4คนที่เรามีแฟนอยู่แล้วเราติดแฟนเราเพิ่งมาเจอกันแล้วเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราเหมือนก็ไปอวดแฟนในสถานที่ของเราก็อยากจะบอกทีมอื่นนะครับว่าโอ้โหทีมผมโจ๊ะมากแน่นอนคนนั่งอยู่ต้องแบบนั่งไม่ติดอ่ะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็โบกมือต้องเต้นไปกับโชว์ผมแน่นอนรอดูเลยครับผม
มากกว่าเพราะที่ตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆนี่ไงเจอในกันแทบทุกวันนะเพื่อมันทำให้เบื่อได้ไงมันจะเป็นไปได้ยังไงฉันจะตอบให้หายสนใจวันแรกจนมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกิดเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยพอมีแฟนหายตัวไปเลยนะนี่เพื่อนไงยังจำได้อยู่เป็นหลักใช่สิแต่ก่อนที่ตัวจะติดกันดูดีก็ทักแชทก็จากกัน10 วันสอนไม่เงาเก่งสอนสอนเวลาตอนนี้แค่นัดเจอจะกราฟเขาเข้ามาจะติดแฟนก็มีลิมิตนะจ๊ะถ้าเพื่อนสนิทแล้วคงก็ไม่เลือกใครแล้วนะวันแรกจนมาวันนี้เธอไม่ไปเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับไม่จะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยแฟนผมน่ารักเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยว้าวต้องถามตัวแทนคนดูทางบ้านว่าเป็นไงบ้างครับก่อนเลยถือว่าเป็นอีกโชว์ที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าทุกคนเอนจอยกับมันมากๆที่คนหนึ่งที่โดดออกมาคือน้องพิมผมชอบมากเขาดูมีความสุขก็เอนจอยทุกอย่างแล้วก็ตีโจทย์บทได้แต่คือโจนั่นเองฮะขอบคุณครับภูวินล่ะ ผมชอบโชว์นี้มากเลยผมมีความรู้สึกว่าเพลงก็เข้าด้วยคือทั้ง4คนเนี่ยเหมือนแบบพาแฟนตัวเองขึ้นมอไซค์แล้วไปอวดเพื่อนว่าแบบเฮ้ยแฟนผมน่ารักนะฟังจากกรรมการว่าเป็นไงบ้างพี่สานี่ครับความพยายามของทีมนี้ดีมากๆครับพลังดีมากๆครับโชว์นี้ครับพี่รู้สึกว่าตุ้ยแข็งแรงมากเลยตุ้ยทำได้ดีนะความแข็งแรงเนี่ยมันลูกๆมีอยู่แล้วพลังมีเต็มวันนี้ตุ้ยโดดออกมาพี่เห็นชัดเจนพิมมีความสดใสมีความอยากจะแบบให้ทุกคนมาเต้นด้วยถึงเวลาที่พี่ต้องแก้งานแล้วนะตอนนี้ทุกคนพาพี่ไปคนละเรื่องพี่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนถ้าลูกตีโจทย์เนี่ยแล้วลูกเข้าใจว่าลูกไปในที่เดียวกันลูกก็จะพาพี่ไปในที่เดียวกันได้แต่ตอนเนี้ยคือลูกมีพลังหมดเลยแต่พลังลูกกำลังจะฉีกร่างพี่ออกเป็นชิ้นๆเลยมาทางนี้ดิไปทางนี้สิไปทางนู้นสิแต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพูดแล้วเราพูดพร้อมกันทั้งหมดเลยกรรมการทุกคนลูกมันคือการสื่อสารที่ตรงกันเนี่ยมันทำให้งานเราออกมาแล้วมันเป็นงานชิ้นเดียวกันแบบสมบูรณ์แบบณวันนี้พี่เห็นงานของทุกคนไปคนละทางนั่นหมายความว่าสิ่งที่อยู่ข้างในของการสื่อสารแต่ละคนคือยังเข้าใจไม่ตรงกันทุกคนใส่เต็มมากพี่นี่รู้ทุกคนตั้งใจรู้ว่าความพยายามของทุกคนคือพยายามมากๆเลยจึงได้ไม่พูดเรื่องนี้แต่สิ่งที่พี่ต้องพูดและจะต้องปรับให้พวกหนูดีขึ้นคือการสื่อสารที่พวกหนูยังขาดอยู่ค่ะขอบคุณค่ะครับพี่สานี่ครับ เห็นด้วยครับที่พี่ซานิสบอกว่าพวกเราเหมือนจะเข้าใจไม่ตรงกัน ผมคิดว่าหลักๆการสื่อสารที่มันอาจจะยังไม่ตรงกันมันมาจากการเพอร์ฟอร์มการที่เราจะเต้นเพลงเนี้ยเพราะอะไรมันยังไม่เหมือนกันอย่างแรกพี่ชื่นชมก่อนพี่รู้สึกว่าทุกคนพัฒนาได้เยอะเลยมันมีเห็นการเต้นที่แข็งแรงขึ้นของทุกคนเห็นพลังที่รู้ว่าทุกคนมาเต็มที่รู้ว่ามาปลดปล่อย
ปัญหาเดียวกันเลยครับกับสถานีก็คือพี่รู้สึกว่าการสื่อสารกันเองตั้งใจเต้นอ่ะไม่ผิดเลยตั้งใจโชว์มันไม่ผิดเลยตั้งใจมันดี แต่แค่เวลามันขึ้นเวทีอ่ะเราต้องจินตนาการในหัวว่าเราเล่นให้กับใครดูอยู่การที่เราดูศิลปินคนหนึ่งเราชอบมากกันที่เราเต้น cover มาพอเราก้าวเป็นศิลปินสิ่งที่ทำให้เต้น cover กับศิลปินแตกต่างกันก็คือเราต้องตีความและต้องสื่อสารในความเป็นที่ตัวเราเมื่อไหร่ที่เราเปิดเพลงเราเต้นตามเต้นให้เหมือนที่เราซ้อมมามันก็จะเป็น just another cover dance ถ้าวันหนึ่งคุณจะออกมาเป็นอาร์ติสต์คุณต้องหาอะไรที่มันเป็นตัวเราเองครับผมสู้ๆนะครับขอบคุณครับพี่โตพี่ดำครับผมว่าด้วยโจทย์แล้วเขาทำดีมากนะครับอย่างที่บอกว่าพอเป็นโจ๊ะปุ๊บมันคือทุกคนมีแบบความเป็นตัวเองแล้วก็หลุดออกมาโดยที่ไม่เก๊กอะแต่ว่าผมว่าทำดีนะตุ้ยมีความเป็นลีดเดอร์ที่ดีมากเลยนะครับตุ้ยเป็นคนที่ผมว่าเพอร์ฟอร์มได้ดีระดับสูงเลยนะครับทุกคนก็ดูตั้งใจมากๆเลยผมก็เลยไม่ได้ติอะไรน้องๆนะผมว่าเขาทำได้ดีแล้วครับขอบคุณมากครับพี่ดำครับคือความเป็นลีดเดอร์ของผมนี่ผมอาจจะไม่ได้เป็นลีดขนาดเป็นหัวหน้าวงเป็นหัวหน้าทีมแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอาจจะเป็นคนแบบเป็นคนตรงกลางในการสื่อสารมากกว่าพี่แดนครับเราว่ามันยังไม่เป็นทีมเลยว่ะมันต่างคนต่างอยู่มากๆเลยอ่ะอันนี้ตั้งแต่ดูโชว์มารู้สึกหลายวีครู้สึกครั้งนี้ที่หัวใจของทีมมันแตกสลายมันไม่มีทีมอยู่ในนั้นต่างคนต่างโชว์พาร์ทพี่เคยบอกไปเมื่อจำไม่ได้นะวีคไหนว่าเฮ้ยเวลาเรามองใครเนี่ยเรามองให้สุดพูดกับเขาให้มันจบประโยคผ่านทางสายตาว่าจังชอบคุณจังเลยขอจีบได้ไหมพูดให้มันจบวันนี้พัดเหมือนกันพัดพูดไปผ่านสายตาแล้วพัดก็ทิ้งมันลงไปพัดทำมือพัดทิ้งมันลงไปมันเกิดขึ้นกับพัดในวันนี้อาจจะเพราะขาดความมั่นใจมากๆซึ่งนี่คือสิ่งสำคัญในการโชว์ในการเป็นศิลปินนะครับออโต้ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ดีเลยแต่ว่าเราอยู่ของเราคนเดียวเลยอะแบบเรารอที่เราจะมาโชว์พาร์ทนี้ของเราอะพี่รู้ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นทีมอะครับคือถ้าโชว์เดี่ยวเนี่ยซัดเลยแต่ว่าพอมันทีมเรารู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็เต้นประคองแล้วก็รอมาเพื่ออันนี้แล้วมันก็ดันไม่โจอะอินเนอร์มันดันไม่โจอะครับพิมพ์วันนี้ก็ถือว่าสดใสนะแล้วก็อยู่ในระดับกลางๆที่เอาตัวรอดได้ประคองทุกสิ่งทุกอย่างได้พี่ก็คงพูดอะไรมากไม่ได้เพราะมันเป็นมาตรฐานเท่าเดิมทีนี้ตุ้ยคือคนเดียวที่รอดที่สุดบนเวทีนี้แต่สิ่งที่พี่รู้สึกมันขาดคือเราเป็นแค่ผู้นำโชว์แต่เราไม่จูงมือเพื่อนไปด้วยโดยเฉพาะช็อตสุดท้ายที่พี่เห็นคือช็อตที่มันต้องบัมกันบัมก็ไม่โดนบัมไม่มองกันมันเหมือนเป็นท่าเต้นแล้วมันก็ผ่านไปแล้วจบโชว์ไปแล้วเป็นข้อร้ายแรงของการที่เราจะรวมทีมกันกับการเป็นอัลฟาด้วยนะส่วนตัวโต้คิดว่าโต้เป็นตัวเองแล้วแบบตอนเนี้ยโต้รู้สึกว่าโต้เป็นตัวเองแบบเท่าที่สุดเท่าที่มันจะเข้ากับเพลงนี้แล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่โต้ควรทำต่อก็คืออาจจะแบบจูนอินกับเพลงมากกว่านี้ว่าเราควรทำอะไรมากน้อยแค่ไหนครับพัดก็คงต้องเข้มงวดกับมันมากกว่านี้เอาคอมเมนต์ของพี่แดนเนี่ยเอามาปรับปรุงเอาไปแก้ไขในครั้งหน้าครับอยากจะโทษตัวเองที่แบบทำดีแต่ของตัวเองอะถึงแบบช่วยคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยครับสำหรับผมมันผิดแหละแต่ว่ามันไม่ได้ผิดที่ใครคนหนึ่งสำหรับผมมันคือผิดทุกคนกลับเข้าสู่ Project Alpha กับรอบ Survival Beta ครับ ตอนนี้เรามีเบต้าทั้ง 3 ทีมอยู่บนเวที จากเบต้า 3 ทีมนี้ครับ ตามกติกาแล้วจะมีเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้น ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทำดีที่สุดแบบทำดีที่สุดจริงๆเลยดีที่สุดกว่าวันที่ซ้อมอีกเราคิดว่าทีมเรามีโอกาสเข้ารอบครับก็แอบเผื่อใจว่าน่าจะยังมีโอกาสอยู่รู้สึกว่าแบบทั้ง4คนรวมถึงตัวผมด้วยคือแบบเราทำเต็มที่มากแล้วอ่ะผมคิดมาตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าค่ายเรียนอ่ะเพราะผมเป็น best performance แน่นอนผมมั่นใจอย่างนี้มาตลอดนะเพราะหมอดูบอกให้มั่นใจ และตอนนี้ผลการตัดสินของกรรมการก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อย ทีมเบต้าที่ทำผลงานได้ดีที่สุด2 ทีมจะเป็นทีมใดขอเชิญพี่แดนประกาศทีมที่ผ่านเข้ารอบเป็นทีมแรกครับ
ทีมที่ผ่านเข้ารอบเป็นทีมแรกนะครับ นั่นก็คือ J3 ครับ คำชมท่วมท้นมากๆนะฮะหลังจบโชว์ที่เราได้ฟังจากกรรมการไปให้กรรมการได้อธิบายหนึ่งรอบทำไมถึงเป็น J3 ได้ผ่านเข้ารอบเป็นทีมแรกเลยครับ ผมยึดจากโจทย์เพลงโจ๊ะครับก็เหตุผลของการตั้งโจทย์แต่ละวีคขึ้นมาเนี่ยเพื่อพัฒนาศักยภาพของน้องๆทุกๆคนให้กว้างขึ้นเก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้หลังจากนี้น้องๆก็พยายามโฟกัสละกันว่าโจทย์ในแต่ละวีคของเราต่อไปจะเป็นโจทย์อะไรนะครับยินดีด้วยนะครับเบต้า J3 ครับเข้ารอบเป็นทีมแรกเลยครับเชิญเข้าประจำที่ได้เลยวินาทีที่ประกาศว่าแบบเป็น J3 แบบฉันอาจจะท่านิ่งๆนะแต่ความจริงที่แบบ yes ในที่สุดทำได้ละ เข้ารอบไปแล้ว1ทีมครับเหลืออีก1ทีมเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้ารอบขอเชิญพี่สแตมประกาศทีมสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้ารอบครับอีกทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบไปนะครับคือทีมJ1 ครับทีม J1 นะฮะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมและได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นทีมที่2พี่แซมทำไมถึงเป็นทีมนี้ฮะทุกอย่างมันโจ๊ะไปหมดเลยท่าเต้นโจ๊ะattitudeโจ๊ะความรู้สึก feeling inner ทุกอย่างมันตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับผมนะนี่คือเที่ยวที่โจ๊ะที่สุดของวันนี้ครับเยี่ยมยอดมากๆนะฮะยินดีด้วยครับเบต้า J1 นะครับผ่านเข้ารอบต่อไปครับเชิญกลับประจำที่ได้เลยครับดีใจแบบโล่งที่จริงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านเข้ามาแล้วครับผมรู้สึกว่าแบบเรายังมีโอกาสได้โชว์อีกได้โชว์ในหลายๆมุมของเราอีกนี่คือชมหน้าของเบต้าที่ไม่ได้ถูกเลือกครับนั่นหมายความว่าเส้นทางในรายการของพวกเขาทั้ง4คนจะถูกตัดสินด้วยการโหวตของคุณผู้ชมทั้งประเทศนะครับซึ่งเราได้ทำการเปิดโหวตไปเมื่อวันที่15 มกราคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับจนถึงวันที่ 22 มกราคมเวลา 6 โมงเย็นนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีเบต้าต้องออกจากการแข่งขันถึง3 คนด้วยกันนั่นหมายความว่าจะมีเพียงแค่1 คนเท่านั้นครับที่จะได้ไปต่อและเบต้าที่ได้ไปต่อในรายการคือไม่ได้คิดว่าจะเป็นผม 100% ด้วยซ้ำครับเพราะว่าถึงตอนนั้นที่ผ่านมาผมจะอยู่อันดับ1ของบอร์ดอะไรเงี้ยแต่ว่าคือในท็อป5มันก็มีกลุ่มผมแล้ว3 คนอะไรเงี้ยครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นผมยินดียอมรับในสิ่งที่เราตัดสินใจที่ผ่านไปแล้วทำไปแล้วในทุกๆวินาทีผมทำเต็มที่หมดแล้วเฮ้ยโพมันจะแบบขึ้นมาไหมอะไรเงี้ยก็มีแบบแอบหวังว่าจะเป็นชื่อเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่มันแบบ 25% ทั้ง 4 คนอยู่แล้วก็รู้สึกแบบใครเข้าผมก็ดีใจด้วยขอแสดงความยินดีกับ A26 ตุ้ยครับมันทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยแล้วเราก็คิดว่าโชว์นี้มันแบบมันออกมาดีนะสำหรับผมแล้วก็ทุกคนเต็มที่มากจริงๆแต่มันก็ยังแบบอาจจะยังดีไม่พอที่กรรมการต้องการถ้ามีโอกาสข้างหน้าคือยังไงก็ได้ผมไปอยู่ที่ไหนจะต้องไม่ให้ทีมนั้นแบบไม่อยู่ในโซนปักเหวผมจะต้องทำให้ทีมผมเป็นคนเซฟนะนั่นหมายความว่าพัทออโต้พิมไม่ได้ไปต่อนะถามความรู้สึกของพวกเราหน่อยตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมบอกกรรมการหรือใครก็ได้เชิญเลยครับรายการนี้ทำให้ผมได้เปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากทำให้ผมรู้ว่าผมต้องอยากรีบตื่นนอนมาออกกำลังกายทุกวันอยากพยายามที่จะพัฒนาตัวเองซ้อมเต้นจากตอนแรกที่เต้นไม่ได้ขอบคุณมากครับผมได้มาอยู่จุดนี้ได้ผมดีใจมากและผมก็จะพยายามต่อไปผมจะไม่ยอมแพ้ในวงการบันเทิงครับขอบอกไว้เลยนะครับว่าทุกคนได้เจอผมแน่นอนฮะผมจะไม่ยอมแพ้ครับเย้เยี่ยมมากก็อยากจะขอบคุณแบบทุกคนที่มีส่วนในรายการนี้นะครับก็
ขอบคุณที่ได้รับโอกาสนี้มาแล้วก็ทุกคนก็ให้โอกาสออโต้มาถึงจุดนี้ ซึ่งโต้คิดว่าโต้รู้สึกขอบคุณมากและดีใจมากที่ได้มายืนอยู่ในรายการนี้จนถึงตอนนี้ครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบอยู่ด้วยกันมาตลอด ซึ่งโต้ดีใจมากที่แบบได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบเต็มที่ต่อไปครับขอบคุณครับ พิมโดนปฏิเสธมาตลอดทั้งชีวิตเลยครับจนมาถึงวันนี้พิมรู้สึกดีใจมากที่โปรเจกต์อัลฟาได้ให้โอกาสพิมแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการครับขอบคุณพี่ๆ GMTV ครับที่ให้คำติชมกับพิมให้แบบได้พัฒนามากขึ้นแล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงครับผมทีมงานทุกคนเลยที่เลี้ยงดูพิมแบบเหมือนเป็นลูกคนนึงอะครับแล้วที่สำคัญคือเพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากที่เป็นแรงผลักดันให้พิมครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยนะ ขอพี่โตเป็นตัวแทนกรรมการครับมีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆทั้ง3คนที่ไม่ได้ไปต่อในวันนี้ครับวันแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้ทุกคนมาไกลมากบอกเลย ทุกคนที่เคยโดนปฏิเสธหมดครับพิมไม่มีใครที่นั่งอยู่4คนเนี่ยทุกคนโดนปฏิเสธมาแล้วทั้งนั้นฉะนั้นเหมือนที่พัดบอกเหมือนที่ออโต้บอกรอวันที่จะเจอ3คนนี้ในวงการนะครับสู้ต่อไปครับสู้ๆครับขอตัวแทนพี่ๆ GMMTV ครับพูดอะไรกับน้องๆที่วันนี้ไม่ได้ไปต่อนะน้องเอิร์ธครับเชิญครับโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบโมเมนต์นี้เท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีคนออกอยู่ดีฮะก็ผมรู้สึกว่าน้องๆทุกคนหรือแม้กระทั่ง3คนที่ยืนอยู่บนเวทีตรงนี้ทุกคนคือ the best มากก็อยากให้ทุกคนได้ทำตามความฝันอย่างที่ตัวเองตั้งใจอย่าลืมแพชชั่นของตัวเองนะครับผมสู้ต่อไปพี่จะรอดูครับขอบคุณครับ ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจครับเพราะว่าตัวพี่เองก็เคยผิดหวังมาเหมือนกันก็อยากจะให้สู้ต่อไปครับและพี่เชื่อว่าเรา3คนยังสามารถทำงานในเส้นทางนี้ได้ครับใครที่มีความฝันหรือมีแพชชั่นก็อยากให้เก็บความรู้สึกนี้ไว้แล้วก็นำไปใช้ครับผมเชื่อว่าทุกคนจะได้เฉิดฉายสักวันแน่นอนครับขอบคุณครับเราแอบร้องไห้เพราะว่าเหมือนเราเห็นโมเมนต์ตั้งแต่เทปสเปเชียลแล้วเราดูเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครสักคนหนึ่งต้องออกไปเลยเพราะว่าทุกคนเก่งมากแต่ด้วยกติกาของรายการก็ต้องมีคนที่ต้องออกไปแต่ว่าวันนี้ก็เราเห็นแล้วว่าน้องอายุเท่านี้เองอะแต่แบบความคิดน้องได้โตขึ้นแล้วมันก็สร้างแพชชั่นให้กับน้ำตาลเองเหมือนกันว่าต่อให้วันข้างหน้าเราล้มลงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับพี่เหมือนกันขอบคุณนะคะขอบคุณครับอยากให้น้องๆทั้ง3คนเดินออกจาก Alpha Arena ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาที่จะทำตามความฝันนะรอชมความสำเร็จของน้องๆทั้ง3คนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเบต้าทั้ง3คนด้วยครับขอบคุณครับทุกคนเก่งมากๆที่มาถึงตรงนี้ได้แบบไม่ต้องเสียใจเลยแบบมันยังไม่จบกับเส้นทางนี้อยากให้ทุกคนทำต่อไปเพราะทุกคนเก่งขึ้นมากๆแล้ว การแข่งขันรอบ Survival Beta ตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเบต้าทีมที่ดีที่สุดกับโจทย์เพลงโจ๊ะจะเป็นทีมใดระหว่างทีม J1 ในเพลงชอบปะเนี่ยกับทีม J3 กับเพลง Fireboy ถึงเวลาแล้วครับเราจะได้ทราบกันว่าเบต้าทีมที่ดีที่สุดกับโจทย์เพลงโจ๊ะครับจะเป็นทีมใดไปฟังการตัดสินจากพี่โตเลยครับและทีมที่ได้ Best Show ก็คือก็คิดว่าน่าจะเป็นทีมตัวเองที่จะได้เพราะว่ารู้สึกว่าเราโดนชมเยอะอะไรเงี้ยคือเขาก็โดนชมเยอะเหมือนกันแต่รู้สึกว่าทีมตัวเองอ่ะคนม่วนกว่าแบบคนมันลุกขึ้นมาจอยมากกว่าอะไรเงี้ยผมคิดว่าทีมเราค่อนข้างตีโจทย์แตกมากกว่า J3 ครับ Fireboy ครับ J3 นะฮะ
หมายความว่า Best Beta ที่มีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟาครับจะถูกคัดเลือกจากทีมนี้แหละ1 ใน 4 คนนี้แหละจะเป็นใครนั้นไปฟังจากพี่สานีครับและ Best Beta คือ ผมก็หวังอยู่แล้วว่าผมอยากเป็นเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะผมก็ตีคู่หวังคงเนี่ยรอบนี้ก็หวังเป็นพิเศษนะครับ ผมเต็งเขาไว้แล้วแหละไม่พี่นิกกี้ก็พี่แชมป์อ่ะเพราะตั้งแต่ซ้อมแล้วคือแบบคาแรคเตอร์เขาแบบจัดจ้านมากเอาจริงมันถึงเวลาของพี่นิกกี้แล้วที่เขาอ่ะจะได้ขึ้นไปเป็นเบสเบต้าทุกครั้งที่เขาโชว์อ่ะเขาทำออกมาได้ดีตลอดกรรมการก็ชมตลอด ใครจะได้ก็ได้เพราะทำรู้สึกว่าในทีมวันนี้เก่งหมด ทุกคนแบบทำได้ดีหมดเลย นิกกี้ค่ะ นิกกี้เบสเบต้าประจำสัปดาห์นี้ครับ ในที่สุด ผมพูดอีกทีกับตัวเองแล้ว ที่เราพยายามมามันแบบเราได้เบสเบต้าแล้วอะแต่ก็คือเรายังไม่ได้ดีใจ 100% ครับ ผมจะดีใจในรอบหน้าถ้าเกิดผมขึ้นไปเป็นอัลฟาได้ ซึ่งผมจะทำให้ได้ครับ แล้วตอนนั้นผมจะดีใจให้สุดๆเลย พี่สานีทำไมถึงเป็นนิกกี้ครับ คือหนูเหมือนนักฟุตบอลน่ะคือเราอยากดูหนูเตะทุกครั้งเลยอ่ะแบบมันมีลูกล่อลูกชนมันมีอะไรที่มันน่าดูพอเราได้เห็นในโชว์ที่เป็นโชว์รวมแล้วเราเลยอยากรู้ว่าถ้าเป็นโชว์เดี่ยวหนูจะทำได้ขนาดนี้หรือเปล่านี่อ่ะตอนนี้ถึงเวลา challenge ตำแหน่งอัลฟาแล้วนะครับถามอัลฟาแต่ละคนดีกว่ามีอะไรอยากจะพูดกับ Best Beta ไหมนี่ถ้าแต่พี่ผมอยากลงสักทีอ่ะถ้าเลือกฟุกก็ไม่รู้เกี่ยฮะก็รอบที่แล้วผมว่าสเปเชียลโชว์มันยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่อะพี่ท้าผมก็ได้ผมชอบความตื่นเต้น ก็เห็นแล้วเนาะเวลาผมได้แอร์ไทม์ผมได้เยอะนะครับ อ่ะได้ฟังจากอัลฟาแล้วนิกกี้ในฐานะ Best Beta สัปดาห์นี้ก่อนที่จะเลือกอยากให้นิกกี้บอกเหตุผลก่อนยังไม่ต้องบอกชื่อนะบอกเหตุผลให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงเลือกคนนี้ผมแค่เลือกว่าจะให้แอร์ไทม์กับใครดีกว่าโอเคได้ถ้านั่นจะเป็นเหตุผลได้โอเคเลือกให้แอร์ไทม์กับใครครับ ท้าชิงอัลฟาคนไหนครับวิลเลียมครับมาเลยวิลเลียมครั้งนี้ได้ลงสักทีก็อุ่นใจเพราะว่าอยากจะทำสักทีอย่างเงี้ยเหมือนแบบให้สมกับเป็นอัลฟาเลยคือถ้าเราลงมาได้แบบว่า energy ที่แบบเราอยากทำจริงๆอ่ะแบบว่าผมว่ามันน่าจะแบบว่าทัชกับเราแล้วก็ทัชคนดูมากๆเลยด้วยความที่เราเคยเจอกันแล้วตั้งแต่ EP 1 พอมันเพิ่ง EP แรกเรายังไม่ได้เห็นกลิ่นยังไม่ได้เห็นทักษะหลายๆอย่างแต่ว่าตอนนี้เราได้เห็นหลายๆอย่างของกันและกันแล้วครับอยากจะรู้ว่ารอบต่อไปอ่ะจะเอาอะไรมาสู้กันแน่นอนครับไม่ได้แข่งขันกันแค่2คนแน่นอนอัลฟาอีก1คนที่จะถูกบังคับลงแข่งขันในรอบนี้ครับคืออัลฟาที่มีคะแนนโหวตสะสมจากผู้ชมทั้งประเทศน้อยที่สุดและคนนั้นก็คือเอ20 นัดครับน่าจะดุเดือดพอสมควรดุเดือดกว่า3คนก่อน EP 6ผมว่าดุเดือดแล้วรับรอง EP ต่อไปที่ผมแข่งกัน3คนมันกว่านี้แน่นอน แค่เห็นก็จินตนาการไปแล้วนะว่ามันจะดุเดือดขนาดไหนความรู้สึกกรรมการเป็นไงบ้างครับตอนนี้ผมไม่ตื่นแต่เช้าอาทิตย์นั้น มันรอแต่ตีห้ามาดูตอนซ้อมดูหลายๆรอบเลยผมอยากดูมากครับผมก็คิดว่ามันต้องเดือดมากแน่ๆเราจะได้รู้มาตรฐานของเราว่าหลังจากที่เรานั่งอยู่แล้วเราอยู่นิ่งๆของเรามานานๆเนี่ยวันนี้มาตรฐานของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนไม่แน่เราอาจจะรู้ตัวอีกทีคือโดนเขาแซงมาแล้วก็ได้อุ้ยอาทิตย์หน้าจะมาแต่เช้าเลยแล้วก็มาพร้อมแต้มอ่ะ
แล้วกลับก่อนด้วยครับผม ขอบคุณครับพี่ซานี่ฮะ ไม่รู้มันจะเบียดกันยังไงอะค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเทใจไปทั้งใจแล้วค่ะ3 คนนี้เอาไปเลย โอ้ทั้ง 3 คนนี้ครับสัปดาห์หน้าต้องแข่งขันทำโชว์เดี่ยวเต็มรูปแบบ และจะมีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นครับ ที่จะได้ตำแหน่งอัลฟาส่วน 1 คนที่เหลือจะต้องไปเป็นเบต้านอกจากนั้นแล้วความพิเศษในสัปดาห์หน้าครับเรายังมีสเปเชียลโชว์ที่พิเศษจริงๆนะฮะเพราะว่ามีถึง 6 ผู้เข้าแข่งขันด้วยกันที่จะได้ทำโชว์นี้ครับโดย 2 คนแรกครับคืออัลฟาที่ไม่ได้ทำการแข่งขันนั่นก็คือฟลุกแล้วก็เลโก้นั่นเองครับและอีก 2 คนครับมาจากคะแนนโหวตจากผู้ชมทั่วประเทศมากที่สุดคนแรกครับคือตุ้ยครับ แล้วก็ยังมีแชมป์ด้วยครับและอีก 1 คนครับมาจากกรรมการคัดเลือกใครครับ ผมตื่นเช้าแล้วขอเลือกดูที่อยากดูที่สุดเลยนะ โอเค คีนครับ ตามมาแล้ว 5 รายชื่อนะ อีก 1 คนครับจากรุ่นพี่ GMMTV นะขอตัวแทนเป็นพี่น้ำตาลแล้วกันครับเชิญครับ ก็ชอบเขาที่เขาเต้นนะคะ แล้วก็อยากดูเขาอีกขอเลือกเป็นน้องพงษ์ แม่มีแต่คนชอบมีแต่คนเชียร์รอติดตามเลยนะฮะ และตอนนี้การโหวตรอบต่อไปได้เปิดขึ้นแล้วครับวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งซึ่งก็คือวันนี้ทันทีที่รายการจบครับและจะปิดโหวตในวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์เวลา 6 โมงเย็นนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการโหวตได้ครับที่ gmmtvprojectalpha.com นอกจากนั้นครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการเรียลิตี้การฝึกซ้อมการเตรียมตัวของเหล่าผู้เข้าแข่งขันได้ครับกับรายการ Alpha Lab ทาง YouTube Channel Project Alpha ครับและติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทั้ง 13 คนได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยครับสัปดาห์หน้าครับ Best Beta จะช่วงชิงตำแหน่ง Alpha ได้หรือไม่กลับมาติดตามครับกับรายการ Project Alpha ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสัปดาห์หน้าเปิดศึกชิงบัลลังก์อัลฟาสุดเข้มข้นนิกกี้จะกระชากวิลเลียมหรือนัดลงจากตำแหน่งจ่าฝูงได้หรือไม่ห้ามพลาดวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25